งกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2ตั้งอยู่หมู่บ้านแม่ต๊อบใต้หมู่ที่ 5ตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6ในปีการศึกษา 2564มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด65 คนเป็นนักเรียนชาย40 คนนักเรียนหญิง25 คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา7 คนแบ่งเป็นข้าราชการครู4 คนพนักงานราชการ1 คนและลูกจ้างชั่วคราว2 คนปัจจุบันมีนายสากลชนะบุญดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบันดาลใจของการทำผลิตภัณฑ์นี้ก็คือในชุมชนและผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรมนะปลูกพืชผักผลไม้และในชุมชนมีมะกรูดมะนาวปล่อยให้เน่าเสียก็เลยนำพวกนี้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในรูปของกระบวนการ Bio-Ionic ใช้เวลานาน4 ปีเพื่อสกัดน้ำสมุนไพรมาเป็นส่วนผสมในการทำเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจำพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำสบู่นะน้ำยาล้างรถนะคะน้ำยาล้างรถใช้ทำความสะอาดรถทุกชนิดช่วยเคลือบสีของรถป้องกันการเกิดสนิมเพิ่มความเงางามน้ำยาล้างรถท็อปเนเจอร์ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติไม่มีสารตกค้างปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมผสมน้ำยาล้างรถ1 ฝาต่อน้ำ3 ลิตรใช้ฟองน้ำหรือผ้าสะอาดเช็ดถูเบาๆแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดเพียงเท่านี้รถของเราก็จะเงางามเหมือนใหม่เลยค่ะน้ำยาล้างรถราคา60 บาทค่ะน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะน้ำยาล้างห้องน้ำท็อปเนเจอร์ช่วยทำความสะอาดพื้นห้องน้ำขจัดคราบสุขภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคและมีประสิทธิภาพในการช่วยดับกลิ่นลดปัญหาท่อน้ำอุดตันและทำความสะอาดพื้นห้องน้ำและสุขภัณฑ์มีความเงางามปลอดภัยกับผู้ใช้ค่ะเพียงแค่ผสมน้ำยาล้างห้องน้ำ1 ส่วนต่อน้ำ1 ส่วนเทให้ทั่วบริเวณแล้วทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีใช้แปรงขัดถูแล้วล้างด้วยน้ำที่สะอาดเท่านี้ก็ทำให้ห้องน้ำของคุณสะอาดเงางามค่ะน้ำยาล้างห้องน้ำราคา50 บาทค่ะน้ำยาล้างจานสามารถขจัดคราบมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยใช้ได้กับจานชามอุปกรณ์ครัวรวมไปถึงขวดนมด้วยเพราะน้ำยาล้างจานท็อปเนเจอร์ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมน้ำที่เหลือจากการล้างจานยังสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้จะช่วยเพิ่มโอโซนให้ดีด้วยค่ะน้ำยาล้างจานราคา25 บาทค่ะบูเหลวท็อปเนเจอร์ผลิตจากพืชสมุนไพรผสมน้ำผึ้งป่าช่วยถนอมผิวและดับกลิ่นได้ดีมีกลิ่นหอมอ่อนๆสามารถใช้ได้บ่อยครั้งโดยไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังครับบูเหลวราคา59 บาทครับเป็นการส่งเสริมให้กับเด็กได้รับการเรียนรู้ในกระบวนการจากการปฏิบัติจริงโครงการพัฒนาอาชีพที่ทางโรงเรียนเราได้ส่งเสริมตลอดเวลาก็คือเป็นการต่อยอดจากโครงการทำน้ำหมักชีวภาพซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่มีในชุมชนเราก็สามารถนำมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อใช้ที่เกิดประโยชน์สำหรับการดำเนินการโครงการนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งชุมชนนะครับโครงการบริหารส่วนท้องถิ่นและก็ยังมีงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตในบางส่วนนะครับนักเรียนที่ได้ดำเนินงานก็ประสบผลสำเร็จนะมีความสุขในการทำงานเกิดความรักความสามัคคีนะแล้วก็ส่วนสำหรับ
ผลิตภัณฑ์ที่เราได้นะครับก็มีการนำมาจำหน่ายนะครับในรูปแบบต่างๆนะทั้งนำไปจำหน่ายในชุมชนนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับแล้วก็ยังให้นักเรียนนะนำกลับไปใช้เองที่บ้านนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดในทุกวันนี้นะครับเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญนะในการนำเสนอขายสินค้านะเราก็อยากส่งเสริมนะหรือพัฒนาทักษะให้กับเด็กได้สามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนเราที่เกิดจากการทำงานนะโครงการน้ำหมักชีวภาพนี้เอาไปจำหน่ายนะครับโดยใช้โซเชียลหรือเทคโนโลยีนะเช่นเรามีการจำหน่ายทาง Facebook Line นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายทางข้อความต่างๆของทางโรงเรียนเพจทางโรงเรียนซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้นะครับและนำไปต่อยอดในการดำเนินชีวิตในอนาคตซึ่งนักเรียนของเรานี้ก็จะนำสิ่งที่ได้ทุกวันนี้จากการเรียนรู้จากโครงการทำน้ำหมักไปสามารถเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคตได้